ยหนุ่ยเอามันไปล้างทำความสะอาดน้ำก็ใส่มันก็ไหลออกหมดนี่ เล่นทีเดียวก็ได้ลูกเล่นแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปล้างก็ได้ แข็ง